นี่ทุกคนบล็อกคีปิกาจูมันบล็อกและต่อกันแหละคู่มือนี่แหละปิกาจูถ้าเทียบกับสเกลยาดงในราคาเท่ากันเพราะมันอิงตามสัดส่วนสเกลจริงเลยมันก็เลยออกมาตัวไม่เท่ากันคือในเรื่องตัวมันเท่านี้ถ้าเทียบกับยาดงอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าชอบยาดงสุดเพราะมันสะใจมากวันนี้พอแค่นี้ครับทุกคนบ๊ายบาย